จริงๆแล้วเนี่ยความฝันของคนมันก็มีไม่กี่อย่างครับของผมนอกจากตอนเด็กๆอยากฝันเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ในชีวิตนี้ก็ได้เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยการฝันมีบ้านที่เป็นบ้านในฝันเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันชาเลนจ์เราว่าในช่วงชีวิตของเราเนี่ยจะมีไหมปรากฏว่าก็ได้มาเจอที่ดินแปลงนี้นะครับ4 ปีที่แล้วมันเป็นเหมือนเนื้อคู่เราแหละก็เข้ามากินข้าวในนี้กินข้าวเสร็จก็ขับรถวนดูเราก็เจอที่แปลงหนึ่งแปะป้ายขายไว้แล้วก็ลงมาดูมันเหมือนแบบอย่างที่บอกมันเหมือนเจอเนื้อคู่ตรงที่ว่าเราก็เข้ามายืนตรงที่ดินเปล่าตรงนี้แหละครับยืนอยู่นานมากเลยมันเป็นช่วงเย็นๆจำได้แล้วก็ยืนมองพระอาทิตย์ตกรู้สึกเฮ้ยทำไมที่ดินที่นี่มันสวยจังเราก็อยากได้บ้านที่มีวิวสวยๆริมน้ำมานานแล้วผมว่าหลายๆคนอยากมีบ้านริมน้ำแล้วก็ที่ตรงนี้ตอบโจทย์ได้วิวทะเลสาบแต่ก็ไม่ต้องขับรถไปไกลเหมือนแบบออกไปชานเมืองไกลมากอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะผมก็ยังแบบว่าชอบความศิวิไลของในเมืองอยู่ทุกครั้งที่แบบเราถ่ายรูปช่วงแรกๆเราซื้อที่ดินแปลงนี้เราถ่ายรูปเล่นว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยคนก็จะมักเดาว่าอยู่ริมแม่น้ำหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าว่ะมันต้องเป็นวิวที่หลายคนคิดไม่ถึงแน่ว่ามันจะมีอยู่ในกรุงเทพครับก็คือตอนแรกที่มาดูไซต์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นไซต์นี้เป็นไซต์ที่พิเศษมากเพราะว่าตั้งแต่ทำมาก็ยังไม่เคยเจอครับที่ว่าติดกับแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัวไซต์เนี่ยค่อนข้างดูมีความลึกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าที่ดินนะครับมันมีการงอกขึ้นมานะฮะอย่างบริบทที่เราเห็นตรงริมตรงนี้ที่มันเป็นสวนแลนด์สเคปเนี่ยเป็นส่วนที่งอกออกมาจากโฉนดตรงนี้ยังไงเนี่ยเราห้ามสร้างอะไรเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ยมันทำได้นะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้แบบธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกิดตลิ่งขึ้นเหมือนกับว่าแทนที่เราจะมองไปเห็นน้ำเลยครับเราจะเจอผืนดินกว้าง5 เมตรเนี่ยมาเป็นตัวบล็อกกลายเป็นว่าของแถมเนี่ยมาเป็นโทษกับเราอันนี้คือตัวเริ่มเลยทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องพรางมันด้วยการทำให้เป็นเหมือนแอมฟิเทียเตอร์เพื่อจะต้องทำให้มันหลบลงไปเหมือนบันไดท่าน้ำอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลยเอาไอเดียตรงนี้มาต่อยอดกับทุกส่วนของบ้านด้วยกลายเป็นเมนคอนเซ็ปต์เป็นฟีเจอร์หลักของบ้านขึ้นมาก็คือเป็นบ้านที่เราเหมือนกับเป็นแอมฟิเทียเตอร์ที่เราพับขึ้นมาจากน้ำเลยขึ้นมาเจอห้องนั่งเล่นเลยขึ้นมาเป็นคอร์ดกลางบ้านแล้วก็ไปจนสู่ห้องนอนครับเรื่อง privacy ก็เป็นเรื่องที่พี่หนึ่งให้ความสำคัญมากเพราะว่าในซอยนี้จะมีโรงเรียนครับแล้วก็เด็กๆก็จะผ่านไปผ่านมาตลอดมีเสียงมีรถขับเข้าผ่านตลอดเราก็เลยคิดว่าการที่โอนเนอร์เนี่ยไม่ได้มีความเหมือนกับว่าอยากเห็นรถตลอดเวลาไม่ได้ข้างขายรถแต่ชอบเห็นสวนเนี่ยก็เป็นบริบทหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้เราไม่ต้องเห็นรถแล้วก็ให้ตัวเนินดินครับขึ้นไปคุมรถได้นะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยคนข้างนอกก็จะไม่เห็นข้างในบ้านเลยถ้าเรียงจากซีเควนต์การเข้าถึงเนี่ยพอคนมาถึงหน้าบ้านก็จะไม่ได้เห็นอะไรพอเข้ามาถึงบ้านเนี่ยก็จะเห็นเป็นทางเดินเล็กๆเป็นบันไดนะครับให้ขึ้นไปก็จะลุ้นว่าไอสิ่งที่อยู่ข้างหลังก้อนอิฐก้อนนี้มันจะคืออะไรกันแน่พอโผล่ขึ้นมาก็จะเจอกับว่ามันเป็นคอร์ดกลางบ้านซึ่งอันนี้พอแขกมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบว้าวทุกคนเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นโรงแรมหรือเปล่าแต่พอเห็นตรงนี้เสร็จหันหน้าเข้ามาฝั่งริมทะเลสาบก็จะเจอทะเลสาบกว้างอีกนะครับแล้วก็เป็นการพาดช่วงกว้างที่กว้างอีกอย่างเงี้ยส่วนของตึกที่เราอยู่ตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับมันก็เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นหลักแขกหลักๆก็จะมาที่บริเวณนี้นะครับส่วนถ้าสมมติว่าพี่หนึ่งอยากกลับบ้านมาจากขึ้นห้องไปแต่งเพลงเลยก็ไม่ต้องมาที่ห้องนี้เพื่อขึ้นบันไดก็ได้ไม่ต้องเปิดประตู 3-4 ครั้งก็เดินเป็นบันไดสวนนะครับชมสวนก่อนกลับมาบ้านแล้วก็ลงรถชมสวนแล้วก็ขึ้นไปทำงานได้ดังนั้นพอมีบันไดภายนอกภายในเนี่ยว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นช้อยให้เราเลือกได้ว่าวันนี้เราขับรถติดมาจากพระราม 4เราอยากจะรีแลกซ์เดินผ่านสวนวันนี้เราฝนตกเราก็เดินจากในบ้านขึ้นไปได้
คือถ้าดูกิจเขาเรียกว่ากิจตามยาวแล้วกันเราอาจจะแบ่งเป็นสัก2ปีกก็คือปีกที่เราอยู่ตรงนี้ฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นวายสเปน10 เมตรกว่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่อะไลน์ไปกับส่วนที่เป็นห้องนอนกับคอร์ดนะครับแล้วเราก็พยายามคีปไอ้เส้นตัวนี้สวนริมระเบียงริมน้ำสวนฝั่งริมน้ำสระว่ายน้ำนั่งเล่นแล้วก็ตัวคอร์ดแล้วก็ตัวมาสเตอร์เบดรูมเนี่ยให้ลายมันตรงกันแล้วก็โปร่งโล่งตลอดส่วนฟังก์ชันที่ต้องการความเป็น privacy แล้วก็การกั้นห้องเยอะๆครับก็จะไปอยู่กิจรองก็คือจะเป็นพวกครัวห้องน้ำห้องฟิตเนสห้องแขกแล้วก็ห้องน้ำห้องแม่บ้านอย่างเงี้ยครับทำให้เราสามารถเคลียร์ตรงนี้ให้มันไม่บังกันได้ครับแต่ส่วนฟาสาดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องการสกรีนอะไรบางอย่างที่มันแบบกึ่งทึบกึ่งโปร่งทีนี้ถ้าเราจะไปใช้แบบว่าอิฐก่อเป็นแนวสับหว่างทั่วไปก็เราเองก็เคยทำผมก็เคยทำแล้วก็เราก็จะเห็นบ่อยๆใน Pinterest ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าน่าจะหาอะไรที่มันแตกต่างก็ไปลองดูที่แบบว่าแคตตาล็อกก็ไปเจอว่ามันมีอิฐที่เป็น proportion แบบ1:6 1:5อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอิฐ5x5 เซนแต่ยาว30 เซนซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นใครใช้กันเท่าไหร่แล้วผมรู้สึกว่าพอเราเอามาจัดวางแบบเป็นเหมือนกับกระไลก้างปลานะครับสับวางกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดรูที่เป็นที่ว่างระหว่างมันขึ้นมาในแบบที่อิฐแบบ1:2แบบ7:15 เซนอย่างเงี้ยครับมันจะทำไม่ได้แล้วการที่เราเอามันมาก่อเป็นแบบนี้ครับมันจะช่วยเพิ่มเหมือนกับว่าให้ฐานของมันกว้างขึ้นถ้าเราทำแบบอย่างเงี้ยมันจะเหมือนจะล้มง่ายนะแต่ถ้าการที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีความหนาที่มากขึ้นแล้วก็ด้วยความสูงของมันนะครับที่ไม่ได้มากเกินไปจนต้องแบบว่ามีเสาเอ็นแล้วพอมันเรียงกันมาปั๊บเนี่ยจังหวะที่มันเข้ามุมมันสามารถเข้ามุมด้วยดีเทลเดียวกันได้ผมเลยรู้สึกว่าไอ้ดีเทลเนี้ยมันเอาอยู่มันทำให้บ้านเนี่ยดูแบบน่าสนใจครับคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้แหละคือทำบ้านให้เป็นรีสอร์ทคือมันจะได้เหมือนว่าเราไปเที่ยวทุกวันซึ่งมันก็จริงมันทำให้เราแบบเฮ้ยเราติดบ้านมากขึ้นเมื่อก่อนอยู่บ้านเหงาอะแล้วก็พยายามทุรนทุรายออกไปเที่ยวหรือไปหาเพื่อนกับกันเลยตอนเนี้ยกลายเป็นเพื่อนมาหาเราแล้วก็ทุกคนมาแล้วทุกคนก็มีความสุขอย่างที่บอกคือบ้านอะมันต้องทำให้น่าอยู่มันถึงจะเป็นบ้านแล้วก็ไม่ใช่บ้านที่เป็นเหมือนโชว์รูมอะครับคือสวยอย่างเดียวแต่อยู่แล้วไม่สบายอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าบ้านหลังนี้มันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันทำให้เราอยู่ติดบ้านมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเวลามีอารมณ์ที่แบบอยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันก็น้อยลงครับ